สวัสดีครับเจฟซาเตอร์ครับผมตอนนี้อยู่กับรายการ Melo Warp ครับผมวันนี้เราจะมาปั้นเซรามิกครั้งแรกในชีวิตของเจฟกันครับผมไปดูกันว่าเป็นไงฮะทำไมถึงเลือกเป็นการปั้นเซรามิกคือจริงๆอยากปั้นตั้งนานแล้วเห็นแบบตามIGอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบถ้าได้ปั้นอะไรเงี้ยมันคงจะแบบช่วยเรื่องสมาธิอะไรเงี้ยเพราะเป็นคนสมาธิค่อนข้างสั้น แบบคิดอะไรจะต้องไปเร็วๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบคิดว่าน่าจะดีแล้วก็ชอบงานพวกงานปั้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วชอบแบบความแบบวาบิซาบิอะไรเงี้ยแล้วตัวเจเองสนใจในพวกงานอาร์ตงานศิลปะนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่จริงๆตั้งแต่เด็กก็ชอบวาดรูปอะไรอยู่แล้วแหละแต่ว่าคือยังคือห่างไปนานมากกับการคราฟต์กันอะไรพวกเนี้ยทำแต่เพลงแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากกลับมาลองทำดูอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นฮ็อบบี้อย่างหนึ่งที่แบบเพิ่งมารู้ฝีมือตัวเองว่าจะปั้นได้แบบเทพขนาดไหนคุณอาจจะต้องเปลี่ยนคุณครูนี่อะไรอย่างงี้นะฮะอาจจะเป็นมาสอนแทนที่นี่ครูชื่อน้องน้ำนะคะ ครับผมวิรณีวงศ์แสงค่ะเป็นครูประจำสาขาที่3 ย่านมิตรทาวน์ค่ะส่วนมากที่เข้ามาจะเจอก็จะมาเจอครูสอนที่นี่ก็จะครับผมถ้าไม่เจอครูสอนแสดงว่าครูหยุดโอเคครับ คือการปั้นเซรามิกเนี่ยมันจะมีหลายแบบ ถ้าง่ายที่สุดเลยคือการบีบมือมันจะออกมาเป็นทรงนี้ มันจะออกมาตามมือเราความหนาบางมันขึ้นอยู่กับแรงบีบของเราเองด้วยว่าเราจะบีบให้มันหนามันบางแค่ไหนอยากได้สูงอยากได้ไซส์ประมาณไหนแล้วก็อย่างหนึ่งจะเป็นการรีดแผ่นโทษนะคะจะเป็นเหมือนแก้วใบนี้มันจะขึ้นจากการรีดแผ่นด้านข้างก่อนแล้วก็ค่อยเอาอีกแผ่นเนี่ยมาประกบด้านล่างแล้วก็เก็บรายละเอียดเพิ่มดีเทลใส่อะไรแล้วแต่เราครับผมตรงหูแก้วเราก็สามารถดีไซน์เองได้ค่ะว่าแบบอยากได้มันตัวซีคอนอย่างเดียวหรือว่าอยากได้เป็นฟอร์มอื่นเป็นเชฟอื่นเราก็สามารถทำได้โอเคอันนี้มันสวยมากนะครับทุกคนไม่ได้เกี่ยวกับผมที่จะคอนเทนต์แต่ชอบมาก มันเป็นแบบเซรามิกแบบเหมือนเป็นแบบว่าเป็นหลอดสีนะฮะใช่ดินเราจะเอาไว้ใต้ผ้าถ้าสมมติเราไม่ใช้เพราะว่าถ้าโดนลมมันจะแห้งแล้วโอเคครับดินอันนี้สามารถปั้นกระถางใบใหญ่ได้เลยแต่ถ้าเจ๊อยากได้ไซส์เล็กกว่านี้สามารถใช้มีดตัดได้เลยเราดื่มชาจากกระถางก็ได้นะครับได้นะครับลองไหมแต่แค่ว่าไม่ต้องเจาะมันอยู่ที่เรามันอยู่ที่ตัวเราด้วยนี่คือดินที่เรากำลังจะเอาไปปั้นนะครับผมมีขนาดครูบอกว่าปั้นกระถางได้นะฮะแต่เราจะปั้นถ้วยชาจากอันนี้นะฮะอาจจะเป็นถ้วยที่ใหญ่นิดนึงบนมือข้างที่เราไม่ถนัดเอานิ้วโป้งนั่นเนี่ยจิ้มลงไปตรงกลางให้ลึกที่สุดแต่ระวังทะลุนะโอเคครับเสร็จแล้วก็มือลงนี้เอานิ้วค้างโอเคครับอีก4 นิ้วบีบแล้วหมุนจะรู้สึกว่าดินเขายืดตัวมากขึ้นแล้วข้างในมันจะหวานขึ้นได้ฟิลมากเลยเสร็จแล้วครับทุกคนยังเริ่มเย็นเราจะมาบีบด้านข้างกันตอนนี้ด้านข้างตรงปากเขาหนาอยู่ครับเวลาบีบให้เรามือฝั่งซ้ายนี่ประคองด้านนอกแล้วดันเข้าไปส่วนข้างขวาให้บีบขึ้นอย่างนี้บีบอย่างนี้เหรอดันค่อยๆไล่ขึ้นมาเป็นแนวตรงโอเคให้มันสูงขึ้นมาเพื่อที่มันจะเป็นแก้วที่สูงใช่ไหมครับใช่แล้วเราสามารถตัดได้ว่าแบบเราอยากได้แก้วสูงแค่นี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราเอาความหนาของขอบแก้วก่อนใช่เราจะไล่ดินไปตัวติดครูไม่ฟังมุกผมเลยเสียใจจังตอนนี้มันเริ่มหนาแล้วเนาะแล้วมันเริ่มบานออกแล้วเนาะครับถ้าอยากได้แคบครูมีวิธีการทำก็คือสมมติครูอยากได้แคบกว่านี้ครูตัดเสียงมันตรงลึกเลยแล้วเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ในการทำพิกเจอร์ทุกครั้งที่เราติดดินเราต้องทำพิกเจอร์ทุกครั้งครับผมเสร็จแล้วขุดด้านนี้ด้วยเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่เวลาเราติดดินเนี่ยหลังเผาไปเนี่ยมันก็จะติดกันแต่ว่าเราต้องทาตัวนี้ด้วยตัวนี้เรียกว่าน้ำสลีฟใช่โอเคครับเสร็จแล้วเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ในการทำให้มันเรียบครับเขาจะเรียกว่าเครื่องมือเก็บงานนินกริปเลยนะฮะเขาจะนี้
ครับตอนนี้ก็คล้ายๆแก้วเหรอครับ เปล่าครับกะลา เดี๋ยวเราจะมาเก็บข้างในให้เขาบางลงเราจะใช้เครื่องมือนี้ในการขูด ขูดเขาออกแล้วครับ ขูดเขาออกใช่ถ้าตรงไหนดินที่ไหนเนี่ยเวลาเผาหนาไปก็แตกนะ อ๋อโอเคครับอ๋อมันก็จะเรียบเนียนด้วย ใช่มันจะเหมือนเป็นการเก็บเรียบเนียนแต่ขูดเราก็ต้องคอยเช็คความหนาของข้างแก้วด้วยนะ อ๋อว่ามันบางไปไหม บางไปหรือเปล่า คือเราเก็บรายละเอียดดีเทลข้างในข้างนอก แล้วก็ข้างในแก้วแล้วก็ตรงขอบๆตรงนี้นะฮะให้ตอนที่เรากินเราไม่แก้วบาดปากนะครับผมตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนลงสีแล้วฮะ ฟิลลิ่งเป็นไงคะ feeling ยากไหมกว่าจะแบบปั้นมาถึงตรงนี้ อ๋อสบายมากๆเลยตอนนี้แต่ขาเหน็บกินมาแล้ว เป็นขั้นตอนการลงสีค่ะ เดี๋ยวจะให้เจฟเลือกสีนะคะ ว่าเขาอยากได้สีอะไรอยากได้แบบไหนใช่ค่ะสีก็จะประมาณนี้แบบนี้เลย เลือกคู่กันได้เลย ของวันนี้เลยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเราลงไปตรงไหน สีถ้าเป็นสีดำกับสีเหลืองเนี่ยเวลาลงบนเนี้ยมันจะดูออก ชัดใช่ไหม ใช่มันจะชัด ดูไม่ออกเลยนะฮะสมมุติว่าลงแล้วกัน แต่ระบายรอบ2รอบ3ต้องซ้ำที่เดิมด้วยนะ เอาแล้วไง สเปซสปะไม่ได้จริงๆแล้วเขาคนที่ปั้นเซรามิกนี่คือต้องปรับตาดีมากๆอะในการที่จะแบบลงสีให้ถูกความจำดีมากนะ ให้เดานะ ผมดูไม่ออกอยู่ดี โอเคครับประมาณนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวครูจะผึ่งพัดลมให้รอสักแป๊บนึงให้สีเนี่ยมันแห้งไม่ติดมือเรา โอเค แล้วเดี๋ยว ครั เรา บ มาลงรอบต่อไปกัน ได้ครับ เล่าถึงความรู้สึกค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรที่แบบ ก็อยากมาปั้นนานมากแล้ว อยากมาปั้นนานมากแล้วฮะแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบที่คิดจริงๆด้วยว่าคือมันก็สนุกมากนะแต่ว่าอาจจะยากนิดนึงตอนลงสี เพราะเราต้องใช้ความจำมากนะฮะผมว่าใช้ความจำมากกว่าตอนผมสอบการเงินอีก ชอบตอนสเต็ปไหนมากสุด สเต็ปไหนเหรอ ชอบทุกสเต็ปเลยอ่ะมันแบบว่าคือถ้าสมมติว่าได้ปั้นแบบ มันช่วยเราฝึกสมาธิอะรู้สึกว่ามันมีสมาธิมากขึ้น แล้วก็รู้สึกมันช้าลงอะใช้ชีวิตช้าลงอะไรเงี้ย ถ้าให้เลือกแบบว่ามีงานศิลปะชิ้นหนึ่งในบ้านเกรดจะเลือกแบบอะไร อยากปั้นเป็นอะไรที่ abstract อะที่มันดูไม่ออกว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยที่มันแบบดูรูปร่างประหลาดๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีชิ้นเดียวไงอะไรอย่างนั้น ที่แบบเราเข้าใจเอง ใช่ที่เราเข้าใจเอง แล้วพอเราอธิบายให้คนอื่นเขาเข้าใจอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยชอบ ชอบอะไรที่แบบคนเข้าไม่ ไม่เข้าไม่ถึง แต่เรารู้เรื่องคนเดียว เราก็มโนขึ้นมาว่ามันมีความหมายว่าอย่างนี้อะไรเงี้ย พูดถึงแบบศิลปินที่เขาเป็นแนวอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยเจนมีแบบติดตามใคร จริงแจ็คสันพอลล็อกชอบงานสลัดสีเขามากแวนโกวินเซนต์แวนโกอะไรเงี้ยชอบเรื่องเขาเรื่องโดดาวินชีก็ชอบครับ เวลาเราเสพงานอาร์ตนี่เราได้แบบอินสปายอะไรกับตัวเราเองด้วย ก็จริงๆก็ได้เยอะนะรู้สึกว่าบางรูปบางทำให้เรารู้สึกอะไรบางอย่าง จนแบบเรารู้สึกว่าอยากจะต้องเขียนเพลงหรืออะไรเงี้ยออกมาเลยหรือว่าบางรูปมันก็ทำให้รู้สึกว่าแบบได้อะไรบางอย่างแบบหมายถึงว่าเป็นเชิงปรัชญาอะไรจากรูปอะไรเงี้ยก็มี มีไหมมีแบบบางเพลงที่แบบเราอินสปายแบบบางอย่างที่เราแบบมันอิมแพคกับเรา จริงๆหลายๆเพลงอย่างเช่นเพลงคอมเมดี้อะไรเงี้ย ครับ ก็เราดูสารคดีก็จะมีภาพต่างๆอะไรเงี้ยจำได้ว่าดู Night Stalker หรือ Night Walker หรือสิ่งที่เกี่ยวกับว่าฆาตกรโรคจิตชื่อ something แต่เพลงมันออกมาเป็นโทนนั้นเลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าบางทีวิชวลอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราคิด feeling ของเพลงได้ดีบางทีเราก็ทำมูดบอร์ดก่อนเขียนเพลงอะไรเงี้ย อัปเดตผลงานหน่อย ก็เพลงนี้ชื่อว่าลืมไปแล้วว่าลืมยังไงเป็นเพลงที่พูดถึงความรู้สึกของการที่แบบเราจำไม่ได้แล้วว่าเราลืมคนคนหนึ่งไปได้ยังไงอะไรเงี้ยในเวลาที่เราต้องลืมใครบางคนเรากับพอยิ่งเราเราจะลืมอันเนี้ยเราก็จะยิ่งไปคิดถึงว่าอันเนี้ยเราจะลืมอันนี้มันก็จะยิ่งว่าแบบชัดกว่าเดิมอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเพลงที่ฟังหรือว่าที่ไปอะไรเงี้ยบางทีมันก็ทำให้เราแบบรีมายเขาตลอดอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าต้องลืมยังไงวะเพราะครั้งที่แล้วเราก็ลืมไปแล้วว่าลืมนี้ต้องลืมคนคนหนึ่งยังไงอะไรเงี้ย
ก็เลยกลับหยิบอันนั้นกลับมาใช้ไม่ได้งงไหมเนี่ยผมบอกแล้วแอบแซกมาก ที่มานี่คือตอนที่มันงานเพลงชิ้นนี้เสร็จแล้วก็คือหัวนี่คือต้องเพลงนี้ต้องชื่อนี้เลยป่ะ จริงๆผมเขียนมันมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วก็ค่อยทำดนตรีกับเมโลดี้ออกมาใช่แล้วก็ร้องออกมาจริงๆท่อนฮุกอ่ะคือท่อนฮุกอันเดียวกับที่ดาร์ฟแรกเลยร้องออกมาเป็นคำนั้นตั้งแต่ครั้งแรกเลย แล้ว ใช่ มูดแอนโทนฟีลลิ่งในการถ่ายทอด มันก็มีความ personal อะไรเงี้ยมันก็จะมีบางคำที่มันแบบกินกาแฟในตอนสายภาพสุดท้ายที่เดินจากไปบางทีอาจจะไม่ได้ทุกคนอาจจะไม่ได้มีแบบโมเมนต์แบบกินกาแฟในตอนสายภาพสุดท้ายที่เดินจากไปนึกออกไหมแต่ว่ามันแค่ได้อารมณ์นั้นอะที่แบบเราจะนัดเจอใครบางคนแต่เขาแบบจากไปแล้วอะไรเงี้ยในวันนั้นอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะมีกลิ่นกาแฟที่ไม่เหมือนกันไง ใช้เรื่องราวความรัก บางคนอาจจะเป็นเอสเปรสโซ่บางคนอาจจะเป็นลาเต้มอคค่า สำหรับเรา ครับผมลาเต้หวาน150ครับ โอ้โหถามถึงงานแสดงเป็นไงบ้าง งานแสดงก็ตอนนี้ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงที่แบบหลังจากกินพอร์ตนะฮะก็อยู่ในช่วงที่พักการแสดงอยู่เพราะว่างานมันจะมีค่อนข้างหลายอย่างอะไรเงี้ยก็ช่วงนี้ทำงานในทางแบบหลายๆทางไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แต่เราก็ยังอยากที่จะลองในแบบบทบาทใหม่ๆเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งก็เราดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่แบบเจสงานยุ่งมากแล้วก็เห็นเจสตามสื่อต่างๆเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยมีเวลาเวลาให้กับตัวเองไหมบ้าง จริงผมเป็น introvert มากนะผมชอบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่มันไม่ได้ทำงานหรือว่าอยู่บนรถเวลาที่ไปขับรถไปทำงานน่ะจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะ spend time กับตัวเองแบบคนเดียวเลยอะไรเงี้ยก็จะอยู่กับตัวเองอยากดูอะไรก็ดูฟังอะไรก็ฟังอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่บ้านช่วงเวลาก่อนนอนอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็จะมีวันนึงแหละที่เอาไว้แบบ detox ความแบบ tension ที่มันเกิดจากการทำงานอะไรเงี้ยครับ เรามีวิธีแบบรีแลกซ์ตัวเองยังไงบ้าง ผมเหรอคุยกับแมว ทาสแมว คุยกับแมวหรือบางทีก็ทำเพลงอะไรเงี้ยทำเพลงก็คือมันก็ไม่ผมไม่รู้สึกว่ามันการทำงานไงก็เลยแบบมันก็รีแลกซ์เพราะบางทีแบบผมทำงานเพลงเนี่ยมันเหมือนการปั้นเซรามิกคือแบบผมจะ lost ไปเลยแบบประมาณ 3-4 ชั่วโมงโดยที่แบบไม่รู้ตัวแล้วมันก็ผ่านไปแล้ว4ชั่วโมง5ชั่วโมงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็มันก็เป็นวิธีรีแลกซ์อันหนึ่งอ่านหนังสือเล่นเกมกับน้องอะไรเงี้ยส่วนมากจะอยู่กับครอบครัวมันจะรีแลกซ์ จะเป็นประเภทแบบว่าต้องเดินทางไปที่ หมอไม่เลย ผมจะขออยู่บ้าน ขอนอนที่บ้านขอแบบ ต้องอยู่กับตัว ขอนอนแบบตายนอนอยู่บ้านอย่างนั้นนะแล้วถามถึงสถานที่ที่แบบอยากไปจริงๆอย่างแบบมีที่เราแบบอยก บ้าน เที่ยว ไม่ใช่ ถ้าเกิดจากบ้าน เราจะเป็นนักจากบ้านเหรอจริงก็อยากไปกาญจนบุรีก็อยากไปบ้านคุณแม่อยู่กาญจนบุรีภูเก็ตก็อยากไปบ้านคุณพ่อเมื่อก่อนไปบ่อยแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปแล้วเพราะว่ามันตารางค่อนข้างจะไทป์มาก ให้ฝากผลงาน ครับผมนะฮะก็ฝากเพลงลืมไปแล้วว่าลืมยังไงนะครับผมซิงเกิลที่5นะฮะก็ลองฟังดูนะครับผมลองฟังดูว่ากินกาแฟคุณเป็นยังไงนี่นะครับผมแล้วก็ฝากสตูชื่อว่า อารมณ์ดีอาร์ตสตูดิโอ นะครับผมแปลว่าอาจจะลมณ์เสียนิดนึงนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ที่นะฮะแต่ว่าคุณครูเขาจะให้เราลมณ์ดีเองครับผมเพราะฉะนั้นก็ดีสนุกครับผมมาแวะมาที่นี่ได้มาปั้นแบบว่าได้แบบงานของตัวเองกลับไปเป็นมาสเตอร์พีซนะครับผมแล้วก็ฝากกินพอดเดอะซีรีส์เวิลด์ทัวร์ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปกันหลายเมืองอยู่นะครับผมเนี่ยฝากเจอกันได้นะครับผม ระบายรอบที่2ค่ะรอบนี้ สีเหลืองผมหายไปแล้วฮะสีเหลืองอยู่ไหนอะ ตรงนี้สีเหลือง คุณมองเห็นได้ยังไง จะถึงตรงนี้เลยนะ ได้ยังไงคุณมีเรดาร์เหรอครับจับความร้อนเหรอหรือว่าอะไร แล้วก็ตรงปากนี่ตรงนี้ ฮะ นี่ไงสีมันต่างกันถึงตรงนี้เลยถึงนี่ ว้าว แล้วก็ตรงนี้นิดเดียวไม่เยอะรอบนี้ครูไม่บอกนะสีเหลืองตรงไหนบ้าง เอ้า ปรากฏออกมาเป็นอะไรไม่รู้นะครูนะโอเคครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว เฮ้โอ้นะฮะตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับงานเซรามิกชิ้นแรกในชีวิตของเจฟนะครับผมสวยมากนะฮะยังไม่เห็นตอนเผาเสร็จแต่ว่ามันจะออกมาสวยครูบอกมันจะเล็กลงอีกนะฮะเหลือประมาณเท่านี้เลย ไม่ใช่ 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 เหลือเล็กลงมากกว่านี้นะฮะยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันว่าอีก1 เดือนมันจะเป็นไงครับผม
นะฮะก็ขอบคุณรายการเมโลวาร์ปนะฮะที่ชวนเจฟมาทำอะไรที่อยากจะทำมานานมากแล้วนะครับผมสำหรับการปั้นเซรามิกนะฮะยังไงลองดูว่าเทปหน้าจะมีใครและจะไปไหนและนี่นะฮะก็เป็นเซรามิกนะครับผมพอเผาออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่เลยนะฮะคือตอนทาสีก็คือไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะแต่ถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยดีครับผมนะฮะขอบคุณเมโลบาร์นะครับที่พาเจไปปั้นนะครับผมก็เต็มความฝันเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับนะฮะยังไงก็เดี๋ยวดูกันว่ามันจะกินซุปได้หรือเปล่าหรือมันจะรั่วออกข้างๆนะฮะยังไงก็ขอบคุณครับผม